สวัสดีค่ะนะคะวันนี้ก็กลับจากงานแต่งเขางานแต่งน้องๆก็เลยยังไม่ได้ไลฟ์เลยวันนี้มาไลฟ์อีกทีหนึ่งนะคะวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องการเป็นเจ้านายของการเงินเราทำได้ยังไงนะคะทุกคนทำได้แต่ว่าเราไม่รู้เคล็ดลับตรงนี้ที่ว่าเมื่อก่อนอารมณ์คือพลังงานเงินคือพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในตัวเราตลอดเวลาแต่เรายังไม่รู้ส่วนลึกๆของเขานะคะว่าการเป็นเจ้านายของการเงินเราทำได้ยังไงก็มีจุดเคล็ดลับอยู่นิดเดียวนะคะก็คือเวลาเราใช้จ่ายทุกอย่างเราจ่ายโดยมีความสุขเรารับก็โดยมีความสุขเราจำอารมณ์เบื้องต้นแบบนั้นไว้ให้ได้นะคะในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราหรือว่าเราให้คนโน้นให้คนนี้เราให้ด้วยความสุขเราให้ด้วยความเต็มใจเหมือนเวลาเราไปทำบุญหรือทำสิ่งต่างๆที่โดยใช้เงินแลกมาทุกอย่างนะคะโดยใช้เงินแลกมาแล้วเราใช้จ่ายโดยมีความสุขโดยมีความตั้งใจว่าโอ้ยเราจ่ายโดยมีความสุขเรามีเงินเหลือเฟือเรามีเงินหมุนเข้ามาตลอดเวลาเราใช้จ่ายแบบนี้ชีวิตเราก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวพลังงานการเงินมันก็หมุนเข้าให้เราตลอดเวลาเหมือนกับที่เราใช้จ่ายเราใช้จ่ายไปแบบไหนเป็นการถ่ายเทพลังงานอีกอย่างหนึ่งแล้วพลังงานตัวนั้นก็หมุนกลับให้เราอีกทีนึงเหมือนเราเอาลูกบอลโยนไปให้ถูกข้างฝาที่แรงมากผลสุดท้ายมันก็สะท้อนกลับมาหาเราแบบนั้นละค่ะแต่เราเวลาใช้อารมณ์เราใช้อารมณ์โดยความมีความปลื้มใจดีใจหรือว่ารู้ว่าสิ่งนี้ของเราเหลือเฟืออยู่ตลอดเวลาค่ะแล้วมันก็จะได้สิ่งนั้นเข้ามาโดยรู้สึกว่ามันหมุนเข้ามาให้เราตลอดเวลาเลยโดยที่ว่าเราไม่ต้องวิ่งหาไม่ต้องวิ่งตามงานที่เราทำอยู่ปกติแล้วเราก็บอกเขาปกติว่าไอ้หมุนเข้ามาอย่างเหลือเฟือตลอดเวลาค่ะแบบนี้ถึงเราตอนแรกก็ยังเข้าไม่ถึงอารมณ์จุดนี้นะคะพอเข้าถึงอารมณ์แบบนี้ก็รู้จริงๆว่ามันหมุนเข้ามาจริงๆแล้วตอนมันไหลออกหมุนเข้าไหลออกเหมือนกับวนอยู่ในตัวเราตลอดเวลาค่ะมันจะเป็นแบบนี้เป็นระบบของมันเหมือนกังหันลมอะค่ะมันจะหมุนไปหมุนไปหมุนมาอยู่แบบนี้ตลอดค่ะหมุนออกหมุนเข้าหมุนออกหมุนเข้าเป็นแบบนี้ตลอด ถ้าเราทำจิตใจให้ได้แบบนี้ทุกวันมันก็หมุนเข้าหมุนออกให้เราทุกวันเป็นการถ่ายเทพลังงานที่ดีของตัวเราแล้วเราก็มีใช้จ่ายไม่ต้องกังวลว่ามันจะขาดมือไหมวันนี้มันจะได้มาไหมมันจะเข้ามาแบบนั้นตลอดจริงๆค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันใหม่นะคะ